ความรักก็อาจจะเป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญให้เราเจ็บปวดได้ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นเหมือนน้ำที่เย็นสบายและแสนชุ่มชื่นหัวใจความรักของเรานั้นเกิดจาก